ได้นะครับที่จุดประชาสัมพันธ์ด้านหน้าอุโบสถนะครับโอ้โหตอนนี้เหนื่อยมากเหนื่อยครับเหนื่อยครับปะชกมวยทะเลครับไปดูชกมวยทะเลครับชกมวยทะเลหลวงพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งแล้วเจ็บไหมคะเจ็บลงก่อนเชิญท่านตลาดค่ะไปเราไปดูแล้วค่ะต้องไปดูชกมวยทะเลอยากดู10 ปีแล้วเวทีเลยค่ะน้องมอบบนเวทีเลยค่ะท่านตลาดค่ะเล่นแล้วค่ะรับแล้วค่ะไปเลยลูกค่ะมวยทะเลรอแป๊บนะคะเจ็บไหมคะเจ็บไหมคะไม่เจ็บเนาะเก็บไปด้วยนะคะค่ะเชิญเลยค่ะจากโรงเรียนบ้านตะเคียนเตี้ยนะคะค่ะวันนี้ท่านปลัดมาทุกคืนเลยนะคะมาให้กำลังใจกับเด็กๆคุณตั้มคะเอามากี่รถตู้แล้ววันนี้มาเลยค่ะมาเลยมาเชียร์มวยทะเลกับพี่นี่เลยบุกมาถึงหนองพักแล้วต้องกลับไม่ได้บัดดีลูกโอ้ยมา2-3 วันแต่ไม่ยอมมาหาพี่เลยนะคะค่ะที่นี่เป็นวัดธรรมยุทธ์นะคะเราไม่สามารถมีลำวงลิเกหรือการแสดงดนตรีได้ไปทานข้าวก่อนนะคะค่ะแล้วเรามีนัดกันนะคะที่แม่ห้องสอนนะคะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณท่านปลัดแล้วขอบคุณหลายๆคนเลยท่านสมาชิกเทศบาลทุกคนเลยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเลยค่ะนะคะอสมนะคะอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยมาช่วยบ้านหนองพับของเราถ้าหิวข้าวอยากรับประทานอาหารเชิญโรงทานนะคะโรงทานมี2 ที่ค่ะบริเวณด้านข้างโบสถ์นะคะติดกับพระเมรุเลยนะคะมีอยู่ที่หนึ่งนะคะอยู่ที่เมนที่หนึ่งนะคะจากน้องจ๋าคุณอรุณมุ่งหาทรัพย์นะคะได้ค่ะเดี๋ยวให้มวยชกก่อนนะคะใช่กศน.จะมาแสดงให้เราดูเดี๋ยวเราชกมวยก่อนนะคะช่วงนี้นะคะค่ะขอบคุณท่านปลัดค่ะท่านปลัดคุยอะไรไหมคะคุยสักนิดนะคะครับขอบคุณอาจารย์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็ชมมวยไปเรื่อยๆก่อนนะครับมวยทะเลบ้านเรานะครับอนุรักษ์ประเพณีดั้งเดิมเอาไว้นะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานวัดจุดทองของลูกนิมิตนะครับของวัดเบลูวัดบ้านเราก็ขอให้ทุกท่านได้กินบุญอิ่มใจกันนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับเดินชมมวยทะเลครับสวัสดีครับจัดมาแล้ว1 ดอกไหวหรือเปล่าครับเอาละเอาละค่ะตอนนี้นะคะเป็นยกที่1แล้วค่ะเราจะชกกันทั้งหมด3 ยกนะคะค่ะตอนนี้ไฟแดงกระทุ้งแล้วค่ะกระทุ้งไปที่ใบหน้านะคะพยายามยิ้มให้กันค่ะแล้วตะเกียกตะกายขึ้นมาเอาละค่ะตอนนี้เอาถูกหนีบขาค่ะถูกหนีบขานะคะพิธีกรไปไหนเนี่ยคืนนี้ครูประดับเนี่ยครูประดับไปไหนนุ่นไปไหนวะนุ่นไอ้นุ่นไปไหนเนี่ย